ตื่นเช้ามาเช้านี่ย่างมาเบิ่งหลังบ้านกันเนาะเมื่อคืนได้ยินเสียงอีหยังดังตุบมันนี่พี่น้องจ๋าเห็นแล้วอีหยังดังตุบบางมีมันสุกจนว่าโลนแม่นจนว่าดำว่าแม่นมันเสียแล้วติพี่น้องได้ยินแต่เสียงแม่เมื่อคืนนี่มันเนี่ยต้นมันน่ะมันจักว่าหลวงลงตะเหิงบ่ได้มาเบิ่งค้ายากหลายพี่น้องจ๋าหน่วยใหญ่พร้อม